ถามจริงเดี๋ยวปารมีคุณกลัวอะไรนะกลัวคุณปู่คุณพ่อคุณอาค่ะถ้าใครมาเห็นเข้าเราไปฟ้องท่านปานต้องโดนดุโดนว่าแน่ๆเลยค่ะทำไมต้องดุต้องว่าด้วยล่ะครับพูดจากับผมมันผิดที่ตรงไหนล่ะครับปานถูกสอนมาว่าไม่ควรทำให้ผู้ใหญ่โกรธค่ะคุณปู่ปานน่ะไม่ถูกกับคุณปู่คุณเพราะถ้าท่านทราบว่าปานน่ะมาสนทนาวิสาสะกับคุณซึ่งเป็นหลานของคนที่ท่านชิงชังท่านก็จะโกรธค่ะแล้วคุณไม่คิดบ้างเหรอว่าการโกรธกันของผู้ใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องที่ไร้สาระและก็ไร้เหตุผลสิ้นดีแล้วเมื่อไร้เหตุผลแล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามก็ได้นี่ปานไม่สามารถคิดหรือวิพากษ์วิจารณ์บุพการีในทางที่ร้ายได้หรอกค่ะขอถึงปานเถอะนะคะผมชอบคุณนะปารมีน้าหมวนน้าหมวนมาแล้วครับมาแล้วครับนี่ก็ไม่หงอยครับผมคุณไม่อยากรู้เหรอครับว่าทำไมผมถึงได้ชอบคุณน้าหมวนไปรับพี่นาเลยค่ะผมชอบคุณเพราะว่าคุณสวยน่ารักไม่ได้สวยแบบตุ๊กตาที่เอาแต่ทำตาแป๋วพูดจาอะไรไม่เป็นส่งยิ้มไปมาทั้งวันแต่คุณเถียงได้แล้วก็ไม่ได้เถียงอย่างก้าวร้าวหรือว่ายกตนว่าตัวเองวิเศษด้วยคุณเถียงด้วยเหตุและผลขอบคุณค่ะที่กรุณาแสดงทัศนะโดยที่ปานไม่ได้ขอร้องให้แสดงไปสิคะน้าหมวนคุณปารมีล่ะครับไม่คิดจะชอบผมบ้างเลยนะครับน้าหมวนไปแล้วครับไปแล้วครับไม่ได้แอบไปบอกคุณทันพันว่าปานออกมาข้างนอกคุณทันพันน่ะท่านเป็นคนดีนะครับตรงไปตรงมารักความยุติธรรม แล้วก็รูปหล่อซะเหลือเกิน ปานไม่ฟังปานโกรธในหัวแล้วด้วยน้าหมวนอันนี้ผมไม่รู้เรื่องนะครับคุณทันพันท่านขับรถตามมาเองนะครับผมไม่ได้นัดแนะท่านมาของท่านเองว่าไงครับผมตามมาดูคำตอบจากคุณปารมีครับว่าคุณปารมีไม่คิดจะชอบผมบ้างเลยเหรอครับได้โปรดเถอะค่ะคุณทันพันเดี๋ยวพี่นามาเห็นเข้านะคะยายปานนี่คุณอายแกมาซื้อของนะไม่ใช่แกนัดแนะกับผู้ชายคุณปารมีไม่ได้นัดแนะผมนะครับผมเจอเธอโดยบังเอิญที่ราชประสงค์แล้วก็ขับรถตามมาเพื่อจะถามว่าอาการคุณอาปัดเป็นยังไงบ้างยายปานขึ้นรถอาการที่คุณมองผมและแสดงท่าทางเหมือนผมเป็นตัวน่ารังเกียจเนี่ยประทานโทษเถอะนะครับมองดูแล้วมันน่าสังเวชสิ้นดีเลยคุณแล้วที่คุณแอนตี้พวกผมตามธรรมเนียมของบ้านคุณเนี่ยนะผมว่ามันเป็นเรื่องที่เหลวไหลสิ้นดีเหมือนกันคุณปู่คุณโกรธคุณปู่ผมนั่นก็เรื่องของท่านอาจจะมีเหตุผลของท่านก็ได้อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องการเมืองแต่สำหรับคุณที่พลอยเป็นไปด้วยเนี่ยผมว่ามันบ้าคุณน่ะสิบ้าเงินบ้าอำนาจอย่างกับว่าคุณไม่บ้านั่นแหละ
ไอ้สิ่งที่คุณปู่คุณรวมทั้งตัวคุณทำอยู่ตอนนี้เนี่ยนะเขาเรียกว่าบ้าอำนาจชนิดสมบูรณ์แบบทีเดียวแหละส่วนเรื่องเงินนะผมถามหน่อยใครบ้างไม่บ้าเงินแม้แต่ตัวคุณเองก็เถอะคุณกล้าไหมคุณกล้าปฏิเสธเงินเป็นล้านๆที่เป็นสิทธิ์ของคุณในชอบทำนะเพื่อมันทิ้งไหมล่ะมันก็พวกที่ไม่เคยเป็นเจ้าของเงินสักกำนวนเดียวแล้วก็เที่ยวเป่าร้องตะโกนโอ้อวดอุดมคติว่าข้านี่แหละดีเงินนั้นไม่สำคัญสำหรับข้านะเว้ยฉันไม่อยากพูดกับคนไร้อุดมคติในชีวิตเช่นพวกคุณ อุดมคติเหรอฟังแล้วน่าสังเวชนะไอ้พวกที่มีอุดมคติอุดมการณ์มากๆเนี่ยจริงๆแล้วก็ดีแต่พูดเท่านั้นน่ะแหละผมว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของคนโง่แล้วก็บ้ามากกว่าโง่ที่ไม่สามารถจะยอมรับความเปลี่ยนแปลงของโลกได้แล้วก็โง่ที่ไม่สามารถจะรับความเปลี่ยนแปลงของโลกให้ทันคนอื่นไม่ได้แล้วก็โง่ที่ไม่สามารถจะปรับตัวให้เข้าคนอื่นได้พอเสียหน้าหนักเข้าก็ตะโกนร้องบอกใครต่อใครว่าข้ามีอุดมคติข้ามีอุดมการณ์แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นเพราะตัวเองไร้ปัญญามากไร้ปัญญาที่จะตามความพัฒนาของโลกให้ทัน ไอ้หงวน ไป ครับ เร็วสิ ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร เฮ้ยปารมีที่หน้าต้องพูดต้องเล่นเนี่ยมันปารมีเละแน่เลยโอ๊ยทำไมถึงปากเสียอย่างนี้วะเนี่ย งามหน้าเหลือเกินนะแก อยู่ๆก็ไปเกี้ยวผู้ชายธรรมดาฉันโครม คุณปรมีไม่ได้เกี่ยวครับ คุณทันพันมาเองนะครับ โครมปากไอ้หงวน แล้วขับรถไป แกมันตำราเดียวกับพี่ปัด ฝันเฟื่องอย่างผู้หญิงด้อยการศึกษาที่ถูกเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน หลงง่าย ไม่เห็นทางออกไหนดีกว่าการแต่งงาน ดูนะน้ำหน้าอย่างแก ไม่พ้นต้องทำอะไรชั่วๆโง่ๆอย่างพี่ปัด เรื่องด้อยการศึกษาพี่นาเป็นคนเสนอคุณปู่เองไม่ใช่เหรอคะว่าไม่ให้ปานเรียนปานไม่ได้ด้อยเอง ส่วนเรื่องเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านก็ปานไม่ได้เป็นนิสิตมหาวิทยาลัยไม่ได้ทำงานออฟฟิศปานก็ต้องอยู่บ้านสิคะพี่นา ดีปานปากดีนะพอได้กลิ่นบ้านโน้นแล้วก็ออกอาการปีกกล้าขาแข็ง แกอย่าคิดนะว่าฉันไม่กล้าฟ้องคุณปู่ว่าแกแอบนัดในคนนั้นมาอะไรให้หงวนขับรถไป ครับ แม่ปีบว่าเราขายอาหารได้เงินเยอะขนาดนี้ คุณพ่อจะอารมณ์ดีขึ้นไหม คุณพี่จะขอท่านเรื่องอนุญาตให้แม่ปัดกลับไปคืนดีกับผัวได้ใช่ไหมคะพี่อย่าหาเรื่องแม่ตะวันตามนายธนาไปอเมริกาแล้วยายปัดจะไปคืนดีกับนายคนนั้นได้ยังไงแต่น้องเชื่อว่านายธนากับแม่ตะวันน่ะยังไม่ได้เลยเถิดไปถึงไหนหรอกค่ะถ้าแม่ปัดยื่นมือเข้าขวางตอนนี้อาจทันแม่ปัดจะได้เลิกกัดกุ้มคุ้มคลั่งเสียทีวันๆเอาแต่นั่งซึมคุณพี่ไม่เวทนาแกบ้างเหรอคะแม่ปีบถามจริงๆเธอจะหาทางช่วยพ่อการะเกดทันพันกับแม่ปานทางอ้อมใช่ไหมถ้าคุณปวีณาฟ้องคุณท่าน ผมจะเป็นพยานให้คุณปรมีว่า คุณปรมีเนี่ยไม่ได้นัดคุณทันพัน แล้วแกคิดว่าคุณปู่จะเชื่อขี้ข้าอย่างแกเหรอคะไอ้หงวนไปดู คุณปู่จะต้องเล่นงานแกตายแน่ๆอย่าปัด ตอนนี้คุณท่านไม่เล่นงานใครหรอกครับ เพราะว่า